สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะท่านเคยได้รับโทรศัพท์แล้วเปลี่ยนชีวิตไหมคะดิฉันเคยค่ะเมื่อ3 ปีที่แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะดิฉันรอโทรศัพท์จากผู้ประกอบการที่นัดผ่านเพื่อนนักวิจัยบอกว่าจะโทรมาหาตอน3 ทุ่มดิฉันจำได้ว่าตอนนั้นตื่นเต้นมากแล้วก็เครียดมากเพราะว่าไม่ทราบว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคะแต่ดิฉันชอบตื่นมาทำงานตอนเช้าตั้งแต่ตี 3 ตี 4ดังนั้นสมองตอกบัตรออกไปตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วค่ะแล้วก็ความตื่นเต้นแล้วก็กังวลเนี่ยน่าจะมาจากความที่ว่าไม่เคยคุยกับผู้ประกอบการเลยค่ะนักวิจัยนะคะทำงานพัฒนางานมาได้ผลงานมาก็ตีพิมพ์ก็จบนะคะแต่ด้วยความที่ดิฉันพัฒนานวัตกรรมนะคะเป็นวัสดุกันกระแทกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทดสอบและได้ผลดีมากดีกว่าพลาสติกทั่วไปด้วยจดอนุสิทธิบัตรได้อนุสิทธิบัตรแล้วก็เลยอยากจะลองดูไปขอทุนเท็ดฟันค่ะเขาบังคับให้เปิดบริษัทแล้วก็บังคับให้เรา proof of concept กับผู้ประกอบการก็เลยเป็นที่มาของการที่ต้องคุยกับผู้ประกอบการนะคะเล่าถึงที่มาว่าทำไมต้องพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อนนักวิจัยท่านหนึ่งนะคะทางด้าน Post Harvest บอกว่าเราต้องช่วยกันหาทางช่วยเกษตรกรของเราแล้วล่ะเพราะว่าอีก5 ปีตอนนั้นปี2018นะคะอีก5 ปีเกษตรกรจะไม่สามารถส่งผลไม้ไปที่ยุโรปได้คราวนี้ดิฉันก็เลยถามว่าแล้วทำไมก็ถอดออกสิเขาก็บอกว่าถ้าถอดออกเกษตรกรจะสูญเสียรายได้ถึง 30% จะเกิดฟู้ดเวสต์เกิดขึ้นทันทีดิฉันก็เลยไปพยายามทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าสิ่งที่เพื่อนดิฉันพูดหมายถึงอะไรก็ได้ไปเรียนรู้คำศัพท์มาเยอะแยะมากมายจนงงเลยค่ะ EPR EU Green Deal CSRD งงไปหมดแต่ข้อสงสัยดิฉันก็คือก็ทำไมพลาสติกมันช่วยลดฟู้ดเวสต์ตั้ง 30% ทำไมถึงจะใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะคำตอบก็คือเพราะว่าพลาสติกเหล่านี้ถึงแม้มันจะเป็นเทอร์โมพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้แต่เพราะว่ามันเป็น flexible packaging มันก็เลยไม่ถูกรีไซเคิลแบบนั้นเพราะว่ามันไม่ practical นะคะด้วยความ bulky ด้วยความยากในการทำความสะอาดนั่นเองนะคะถ้าหลุดไปกับสิ่งแวดล้อมก็จะเกิดไมโครพลาสติกขึ้นนะคะดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือต้องหาหรือสร้างบรรจุภัณฑ์คุชชั่นนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่แท้จริงนะคะlong story short นะคะใช้เวลา 3-4 ปีในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ดิฉันก็เลยได้พัฒนาคุชชั่นที่เราเรียกกันว่าเคโดนะคะมีโชว์อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะเป็นบรรจุภัณฑ์กันกระแทกที่ทำจากน้ำยางพารานะคะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าโฟมกันกระแทกพลาสติกที่ใช้อยู่ปัจจุบันถึง 20% ในการลดรอยช้ำนะคะใช้ซ้ำได้ถึง20 รอบแล้วถ้าใช้เสร็จไม่อยากใช้แล้วก็สามารถเอาไปตากแดดค่ะสามารถย่อยสลายภายใน2 สัปดาห์เท่านั้นเองคิดมาอย่างดีรอบคอบตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางนะคะตอน3 ทุ่มผู้ประกอบการโทรมาตามเวลานัดหมายคำแรกที่ผู้ประกอบการพูดก็คืออาจารย์หายไปไหนมาผมตามหาอาจารย์มา5 ปีแล้วตกใจเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแปลว่างานวิจัยของเราตอบเพนพอยต์ของเกษตรกรได้จริงๆผู้ประกอบการแชร์ว่าตอน5 ปีที่แล้วเนี่ยถูกบังคับในห้างของไทยเนี่ยแหละค่ะให้เลิกใช้พลาสติกคุชชั่นแต่เขาไม่พร้อมเขาไม่มีทางเลือกแต่เขาก็ต้องห่อมะม่วงของเขาเขาก็เลยห่อด้วยพลาสติกนั่นแหละไปถึงปลายทางถอดพลาสติกออกแล้วก็ห่อด้วยกระดาษการเปลี่ยนแปลงที่ไม่พร้อมไม่มีการเตรียมตัวรับมือก่อปัญหามากกว่าเดิมอีกนะคะเราได้ยินอย่างนั้นเราก็เลยนัดหมายกันจะไปคุยกับคุณราเชนที่ราชบุรีนะคะแต่ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือเฉพาะส่วนคุณราเชนแล้วก็วิสาหกิจชุมชนที่คุณราเชนดูแลเนี่ยขายมะม่วงปีละ30 ล้านลูกนะคะแล้วทุกลูกต้องห่อด้วยพลาสติกสมองดิฉันตื่นเลยค่ะถ้าเราได้กำไรแค่10 สตางค์นะคะต่อชิ้นก็รวยแล้ว
รีบโทรหาลูกศิษย์เลยค่ะบอกว่าคุณเกรซคะเราจะรวยแล้วค่ะนี่แค่มะม่วงนะถ้าเราขยายเป็นผลไม้อย่างอื่นล่ะแล้วสวนอื่นอีกล่ะนะคะแต่ทันทีที่พูดคำนั้นออกไปมันก็ได้สติอีกอันหนึ่งขึ้นมานะคะเสียงในหัวดังขึ้นมาบอกว่านี่ขนาดสวนเดียวนะยังผลิตขยะได้ตั้ง30 ล้านชิ้นแล้วสวนอื่นล่ะผลไม้ชนิดอื่นล่ะเราต้องทำอะไรเราต้องผลักดันงานนี้ให้สำเร็จดิฉันก็พาทีมนักวิจัยจากแม่ฟ้าหลวงจากมอเกษตรกำแพงแสนจากโคราชดิฉันเองเนี่ยไปเจอคุณราเชนที่ราชบุรีนะคะเอาต้นแบบไปให้เป็นทรงกระบอกคิดมาอย่างดีว่าเราจะต้องไม่ไปเปลี่ยนวิธีการทำงานของเกษตรกรนะคะเราทำของดีแล้วก็ต้องไม่ให้เขาลำบากคุณราเชนก็ทั้งดึงทั้งยืดทั้งขยุมเอามะม่วงมาใส่แล้วบอกว่าอาจารย์ฟิลมันดีมากเลยโปรเทคมะม่วงผมได้แน่แต่ผมไม่อยากได้ตกใจค่ะนักวิจัยหน้าเวอร์กันหมดนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาต้องใช้ทรงกระบอกเพราะเขาไม่เคยมีทางเลือกอื่นมาก่อนเขาต้องการโชว์ครึ่งของผลไม้แต่พลาสติกมันก็หลุดเขาก็เลยต้องติดเทปด้วยอาจารย์ไปทำมาให้ผมใหม่หน่อยผมอยากได้ทรงเปลค่ะหลังจากนักวิจัยหายตกใจแล้วก็กลับไปทำการบ้านนะคะก็ดิฉันก็รับหน้าที่ไปเปลี่ยนวิธีการผลิตสร้างแม่พิมพ์ชนิดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ได้ทรงเปลขึ้นมาแล้วนี่ค่ะเป็นที่มาของชื่อ Credo นะคะมาจากคำว่า Credo นั่นเองนะคะก็ผู้ประกอบการนะคะดีใจแล้วก็พอใจมากนอกจากคุณราเชนก็เอาไปทดลองกับเมลอนกับมะม่วงส่งออกไปฮ่องกงนะคะทั้ง3ผู้ประกอบการนี้บอกว่าชอบมากแต่ขาดอีก 2% สำหรับความพึงพอใจ 2% นั้นมาจากไหนคะมาจากราคาค่ะราคาที่ค่อนข้างแพงยังสู้พลาสติกไม่ได้นะคะถ้าไม่ถูกบังคับเขาก็จะไม่เปลี่ยนเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงวิธีเดียวที่จะลดราคาได้ให้แข่งขันได้ก็คือต้องให้ปริมาณมันเยอะเพื่อที่จะผลิตได้ปริมาณมากแล้วลดต้นทุนลงนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงส่งผลิตภัณฑ์เคโดของเราเข้าประกวดที่จัดโดย GIZ Eco Design Sparking Innovation Award แล้วเราก็ได้รางวัลมาค่ะเคโดของเราสอดคล้องกับ D4R Design นะคะตอนแรกดิฉันก็เข้าใจว่าอันนี้เนี่ยเองเป็นรางวัลที่เราได้สร้างการรับรู้ให้ขยายวงกว้างมากขึ้นแต่จริงๆแล้วดิฉันพบว่ารางวัลที่แท้จริงก็คือการที่เราได้ไปทริปดูงานที่ไต้หวันนะคะได้ไปดูที่ต่างๆได้คอนเน็กกับผู้เข้าแข่งขันและประกวดทุกคนนะคะสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกก็คาดหวังว่าจะไปเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ไอเดียใหม่ดีไซน์ใหม่เอามาปรับใช้กับของเรางานวิจัยของเรานะคะแต่สิ่งที่พบก็คือจริงๆแล้วเทคโนโลยีเขาก็ไม่ได้ต่างกับเรามากนะคะไอเดียเขาก็ไม่ได้ต่างกับเราเรามีคนเก่งๆเยอะแต่ละหน่วยงานก็พยายามผลักดันให้เกิดความยั่งยืนทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองแต่ที่เขาเก่งกว่าเราก็คือเขามีระบบที่ทำให้แต่ละหน่วยย่อยทำหน้าที่ของตัวเองเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ง่ายระบบของเขาดีมากๆเลยค่ะนะคะก็เลยเห็นภาพรวมมากขึ้นก็เลยคิดว่าตัวเองนะคะในฐานะนักวิจัยแล้วนักวิชาการเนี่ยเป็นเพียงจิ๊กซอว์เล็กๆชิ้นหนึ่งนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ดีหรือสวยแค่ไหนมันไม่ทำให้ภาพความยั่งยืนเกิดขึ้นได้จนกว่าเราจะมาเชื่อมจิ๊กซอว์ตัวอื่นๆเข้าด้วยกันทำให้ภาพสมบูรณ์มากขึ้นนะคะสายโทรศัพท์นั้นที่เปลี่ยนชีวิตของดิฉันพานักวิจัยออกมาจากห้องแลบแล้วพาผลงานออกมาเชื่อมกับทุกคนนะคะก็หวังว่าวันนี้นะคะงานโครงการนี้จะช่วยให้พวกเราทุกคนเชื่อมต่อกันแล้วเห็นภาพเดียวกันทำให้งานประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ